สวัสดีครับขอต้อนรับเข้าสู่รายการสารพัดพิษคุณผู้ชมครับการไม่มีโรคเป็นลาภอันประเสริฐวิธีการป้องกันโรคภัยไข้เจ็บที่ดีเบื้องต้นก็คือการนอนหลับพักผ่อนอย่างเพียงพอทานอาหารที่มีประโยชน์และที่สำคัญคือการออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอดังนั้นคุณผู้ชมคงหายสงสัยแล้วใช่ไหมครับว่าผมมาทำอะไรที่สวนสาธารณะแห่งนี้กิจกรรมในการออกกำลังกายก็มีให้เลือกมากมายหลายประเภทวันนี้คุณออกกำลังกายแล้วหรือยังครับไม่ว่าการออกกำลังกายกลางแจ้งหรือออกกำลังกายตามฟิตเนสคลับอย่างที่นิยมกันอยู่ในปัจจุบันก็ล้วนแล้วแต่ให้ประโยชน์ทั้งสิ้นครับแต่สำหรับคุณผู้ชมท่านใดแล้วซึ่งอาจมีข้อจำกัดในเรื่องการออกกำลังกายอันเนื่องมาจากโรคภัยไข้เจ็บหรือโรคประจำตัวที่มีอยู่วันนี้เรามีอีกหนึ่งกิจกรรมดีๆมานำเสนอนอกจากคุณผู้ชมจะได้ประโยชน์จากการออกกำลังกายแล้วยังอาจช่วยบรรเทาอาการของโรคบางประเภทได้อีกด้วยเราลองมาทำความรู้จักกับโยคะบำบัดกันครับโยคะเนี่ยจริงๆแล้วมันเป็นวิธีทำให้จิตสงบสมัยโบราณเนี่ยที่เขาฝึกกันจริงๆแล้วมันเป็นการกระตุ้นต่อมไร้ท่อหรือฮอร์โมนในร่างกายเนี่ยส่วนมากคนที่ยังไม่ป่วยเนี่ยยังไม่นึกถึงโยคะพอร่างกายเริ่มป่วยเริ่มมีปัญหาแล้วก็มาหาโยคะสังเกตได้จากคน40ขึ้นแล้วจะมาหาโยคะแล้วช่วงที่หนุ่มสาวร่างกายดีอยู่เนี่ยจะไม่ค่อยคิดถึงโยคะแต่เดี๋ยวนี้ตามฟิตเนสต่างๆเขานำโยคะเข้ามาเนี่ยก็ทำให้กระแสเนี่ยทำให้วัยรุ่นหรือแม้กระทั่งเด็กๆตอนนี้หันเข้ามาหาโยคะกันมากขึ้นครับคนเราถ้าฮอร์โมนหลั่งด้วยความสมดุลเนี่ยอาการเจ็บป่วยก็จะไม่เกิดทีนี้อย่างนี้เนี่ยออฟฟิศซินโดรมส่วนมากจะเอวไหล่ที่เป็นก่อนจะเครียดไปถึงระบบประสาทเนี่ยทีนี้โยคะเนี่ยพอทำปุ๊บเนี่ยคนที่ปวดเอวปวดไหล่หรือปวดคอเนี่ยพอหายไปแล้วเนี่ยการที่เครียดจากการมีปัญหาจากร่างกายเนี่ยก็จะหมดไปครับเรียนโยคะอย่างน้อยๆทำให้ร่างกายเราสบายจิตใจสบายแล้วก็ผลพลอยได้ของมันก็ทำให้สุขภาพดีขึ้นผิวพรรณดีขึ้นแล้วที่เขาว่าร่างกายจะเป็นหนุ่มเป็นสาวขึ้นเนี่ยตรงเนี้ยคนที่เล่นแล้วเนี่ยจะมีคนทักอยู่เป็นประจำทีนี้อยากแนะนำก็คนทั่วๆไปเนี่ยอย่าให้ร่างกายมีปัญหาก่อนค่อยมาหาโยคะเราควรจะทำก่อนตอนนี้มันไม่ใช่สิ่งที่ยากเกินไปโยคะเนี่ยครั้งแรก2ครั้งแรกเนี่ยเราอาจจะฝืนใจหน่อยแต่พอเราทำไปเนี่ยก็จะชอบทำให้เป็นกิจวัตรประจำวันของเราได้เลยครับเดี๋ยวเราลองไปเรียนโยคะพร้อมๆกันนะครับให้น้ำหนักอยู่ที่เอวจะใช้แค่ท้องกับหลังเท่านั้นขึ้นขาขวาไปข้างหลังขึ้นเลยยกสะโพกลดศีรษะกับส่วนท่าเลยใจออกยกเสียงที่เจเป็นนักยกแบบที่2นะคะย่อของขวาค้นขาจากมือหันหน้าเข้าลดมือลงมายืนขาขวานอกจากช่วยบรรเทาอาการของโรคแล้วยังช่วยให้กล้ามเนื้อแข็งแรงและผ่อนคลายรวมถึงระบบฮอร์โมนในร่างกายเกิดความสมดุลในทางด้านจิตใจยังช่วยให้สงบและมีสมาธิมากยิ่งขึ้นอีกด้วยนี่คืออีกหนึ่งกิจกรรมดีๆของผู้ที่ใส่ใจและห่วงใยในสุขภาพพบกับรายการสารพัดพิษได้ใหม่ในครั้งต่อไปบนเว็บไซต์ 88db.com สำหรับวันนี้สวัสดีครับ